ำตามฝันครอบครัวสิยากสิหนักลูกบอกเคยได้ครูเพื่อครอบครัวลูกสิเอาหัวใจสู้หากแม่หลายๆเป็นห่วงเด้อแม่บ่ได้กลับไปดูแลก็ยังเป็นห่วงแม่คือเก่าสิโทรไปหาบอกหักแม่บ่เศร้าก็ยังสิโทรถึงเก่าอย่าอายใครเขาเฮาเป็นลูกแม่เดินทางมาไกลเข้าสู่เมืองใหญ่กทมเป็นไงบ้างน้อยเมย์พอกินข้าวแล้วไปยอมรับว่าท้อแต่ก็บ่ยอมท้อใจสิสู้เพื่อฝันยิ่งใหญ่สิปีนขึ้นไปให้ถึงฝั่งฝันหากแม่หลายๆเป็นห่วงเด้อแม่บ่ได้กลับไปดูแลก็ยังเป็นห่วงแม่คือเก่าสิ่งโทรไปหาบอกหักแม่บ่เศร้าคิดฮอดก็สิอดเอาอย่าอายให้เขาหากแม่หลายๆเป็นห่วงเด้อแม่บ่ได้กลับไปดูแลก็ยังเป็นห่วงแม่คือเก่าสิโทรไปหาบอกหักแม่บ่เศร้าคิดฮอดก็สิอดเอาอย่าอายให้เขาเฮาเป็น